losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. ประมาณใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงครับระยะทางประมาณ200กิโลเมตรนี่เราก็มาถึงแอร์นะครับอันตรานะครับแอร์แล้วก็หลังเล็กกับเพื่อนนะสีฟ้าฟ้าไม่ใช่ครับใหญ่กับเพื่อนครับอันเนี้ยเมื่อคืนฝนตกไหมครับไม่ตกครับอ๋อเราจะนั่งโปะไปก็เป็นสันเขื่อนครับ I didn't leave to find my way ไอ้ถูกขาจริงHow I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong? What fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down. มาถึงแพร่แล้วครับวันนี้ก็เวลา9โมงมาอ่อยอีกอะสปิวป่ะสปิวครับสปิวอ่อยเหยียสปิวนี่ครับอันนี้ก็เป็นแพร่พันธิราแพร่2ครับแพร่ซีฟราครับหลังใหญ่มากครับดูครับนี่ก็สาวโปะมานะครับมีที่นอนมีเก้าอี้มีปิ้งย่างให้ครับมีตัวกงตัวแก๊สมีพัดลมให้ครับมีหมวกละอันยูหมวกแก๊ปมีเครื่องซักผ้าด้วยครับใช้ได้ไหมกดตุ้ดแรกครับใส่ก็กำลังสวยกำลังสวยนี่เขื่อนกระเชียวครับกดตุ้ดแรกของเราตุ้ดแรกกันครับบ่ายโมงครับตอนนี้
โอ้เล็กก็ไม่เป็นไรครับเปิดหัวแล้วครับขณะนี้เวลา5 ทุ่มครับตั้งแต่5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มปลาไม่กินสักตัวเลยครับเบ็ดเป็นตับแต่ปลาไม่กินเหยื่อครับสู้ต่อไปครับเรานี่อยู่ที่แพพันธิลานะครับ5 ทุ่มครับโอ้โหตะเพียนสวยๆครับครับปลามาครับใส่จิ๋วเลยสอนครับกินกุ้งลูกไฟครับนะครับเมื่อกี้ยกไปครับไม่ถึง1 นาทีเหยื่อยังไม่ตกน้ำนะครับกินนะครับปลามาตัวที่สองตัวที่สามของวันนี้ครับตัวที่สองก็คืนนี้หย่อนใกล้ๆครับไม่หย่อนใกล้ครับหย่อนไปตรงนี้นะครับโอ้ไม่ตกไกลครับตกหนักเลยครับตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มครับเราก็มาตกปลาม้าหน้าแพงยันบุกใกล้ครับหน้าแพงจะไปตกอันนี้ไม่ตกมันจะใกล้ครับหน้าแพงครับนี่ครับมาหน้าแพ้ครับตัวมันใหญ่กุ้งตัวมันมีแก้มเพิ่มนะประมาณเท่าไหร่ส่วนวันพวกก็มีปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนท้ายเขื่อนนะฮะแต่นี่ทำไมวันนี้ไฟไม่เปิดครับปกติก็จะเปิดไฟท้ายเขื่อนถนนท้ายเขื่อนครับครั้งที่แล้วเรามาแพไทยภักดีครับแพไทยภักดีนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามแพพันธิลานะครับอยู่คนละฝั่งกันครับเรามาแก้มือครับครั้งที่แล้วไม่ได้ประมาครับแล้วครั้งนี้แก้มือได้ครับแต่ว่าขาดแค่ปลาม้าไซส์ใหญ่ครับไซโลเรายังไม่ได้เลยครับติดตามชมครับว่าวันสุดท้ายแล้วเรา
ได้ปลาหมาติดไซส์ใหญ่กับใบกับมือกับใบกับบ้านบ้างไหมครับเสียนครับครั้งที่แล้วเราก็จะตกอยู่ที่แพไทยพักดีครับก็อยู่อีกด้านที่ตะวันออกครับส่วนแพพันธิดานี่ก็อยู่ทางที่ตะวันตกครับระยะห่างของแพ2แพนี้ก็อยู่ประมาณ3กิโลครับที่ท่านเห็นโดนลมบินมานะครับส่วนที่เป็นเกาะนั่นคือเขื่อนไอ้แพไทยพักดีครับเช้านี้ครับปักบดกินกุ้งครับปักปลากดกินกุ้งครับเมื่อกี้ปลากดตัวนี้ไปถึง5ทีครับปลาหมาเดี๋ยวจะไปดันลบคุณต้องไปหากุ้งหยวนเพราะกุ้งคุณหมดลูกม้าลูกม้าใส่กุ้งไว้นะครับตัวนี้ดูไซส์ด้วยของตักวะตักมาเห็นไหมเขาเห็นไหมเขาเสียดเลยดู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 วู้วู้มาแล้วครับใส่มาครับโอ้โหใส่สวยครับใส่สวยนะครับไซโลโล3ขีดครับตัวนี้จากรอมาหลายวันแล้วก็เจอจะได้ครับต่อมาไซโล
เมื่อวานนี้ล่อแล้วลูกมันไปแล้ว30 40ตัวครับอันนี้เอาพี่มันผลงานครับปลาม้าครับปรากฏครับลูกปลาม้าครับ1 2 3 4 5 6หลายตัวอยู่ครับ60ตัวครับต้มกินไปแล้วก็ประมาณ10ตัวเหมือนกันครับลูกปลาม้าครับครับโทฟิลประมาณนี้ครับปลาม้าครับครับวันนี้ก็ตกที่เขื่อนกระเชียวครับแพทันทิลาครับแพ2ครับแพฟ้าครับก็ได้เยอะพอสมควรครับครับสาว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 ตัวแนวลงเลยเวลากลับเลยครับเข้าเช้าออกบ่ายเข้า9โมงออก4โมงโอ้เกิดไปครับเดี๋ยวเพื่อนนั้นครับเดี๋ยวสาวช่วยครับหน้าแดงหมดแล้วครับครับทำงานประมาณครับที่เขียนกระเชียวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ต้มกินเป็นประมาณ8ตัวครับตัวไซส์นี้ก็จะเป็น28ตัวครับผลงานที่เขื่อนกระเชียวสุพรรณบุรีครับ28ตัวครับครับตะเพียนไซส์ใหญ่ครับไซส์ครึ่งโลขึ้นนะครับเราก็จะมาทำปลาส้มนะครับนี่ก็จะมาครึ่งโลอัพครับไซส์นี้ทำปลาส้มครับกดเครื่องกระเชียวครับ1 2 3 4 5ต้มกินไปตัวนึงครับ6ตัวครับGrew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.